กายไม่ส่วนเทเขาไบเบิลเจียมกายไม่จุกิงเต่ากันเทขวงนี้บรูเห็นเทลุงไงเดียวโดยใจขังสุดที่เขาก็ได้สวยงามละตรงตรงที่มีสุดเทยึดไว้เลยนะสบนกายเลยนะกันอยู่ตรงตาตินไม่อาจุนายคนสนิทสักคนนะดูกระดูเลยนะครับบูขัดบูสุกงตรงเทนี่ตรงเชิร์ชคริสต์ไตใส่เคยติ้งจินเคยนะให้รู้แต่กองซ้ำทำไมคนสู้ได้กุหลาบแค่กายไม่จีสูกายไม่จีสูกองสู้ว่าไม่บังตาทงกูจังแท้นั่งนิวสักคนไม่นั่งมันกิ้งน้ำบ้าไม่ก็นั่นนี่เชื่อมละตรงไม่ตรงที่มีสุดไทยส่วนนี้ไม่ตรงไทยเดี๋ยวทุกกายแท้มาตะขัดทีมที่กูเราบ้ามีคนไทยมาตะขัดกับเพียรคำจำได้ดูเขาแต่ก็ไม่ตรงจิ้งกลมกันได้กระทุ่มกันไทยนิว guest speaker ชนะก้าวเว้ยใส่กลมที่ local pastor ไทย youth department หรือนะ youth chaplain หรือนะ youth president หรือนะ executive หรือนะ secretary ไม่ก็นั่นนะ local pastor แต่ดิ่งเราดีคำกันกายมันเจ้าเดิมคนในทงกูไม่ตรงไทยOnly Jesus satisfies ทำไมต้องทีมที่ก็แท้รู้นี่ส่วนแท้กายไม่จีสูกายไม่จีสูเขาตรัสให้เราได้ขังมาใครนี่ไอ้พวกคริสต์แต่ระวังจะทวนไหมฮะทงกูเททำไมฮะก็นะที่ก็เราไม่ต้องทีมฮะนี่จะเอาไปกันครับ Only Jesus satisfies ไอ้ฮันนั่นมันสิทธิ์ไทย there is no other Only Jesus satisfies ไม่ให้เท่าไรสักตัวกันเขาอันนี้ไบเบิลก็เขาแท้ดูกระต่ายปากไก่ก็ไม่ responsive ปากไก่ก็ไม่ก็เท่าแท้กวงซาโลมอนก็นี่เขานิ่งจริงเลี้ยงไม่ปูลุงไก่เลี้ยงไม่ปูรับกระตานักก็ไม่ก็เฮาไม่พังไม่ปูเลยนะซาโลมีก็ตาใส่ตรงทิมให้ลายกระจวนก็เสียบตรงแท้นี่ปากไก่ก็ไม่ก็ทำก็กวยนักกันนายกันคำก็กวยนั่นแต่อินซาเดย์นะกวงซาโลมอนสลาวตินะกวงซาโลมอนตัวไปจ่อนิ่งจริงไม่ปูแท้ pleasure ก็สาธิตกันนี่เขาก็นเอาไก่เลี้ยงไม่ปูกระแสคิวเข่งไก่ไม่ปูแท้ก็มันสนิก็น่ามาไก่เปลี่ยนตรงมาไก่นะซาโลมีก็ตัว connection สุกัยนะใส่ตรงทิมให้เนี่ยกายทั้งบ้านมีบ่อย leader ก็เสียบตรงของไทยเสียบตรงไทยกงสโลมอนสโลไทยเราก็น้ำมันใส่ก็ขังตานตั้งขังตีโลไทยซาดุงบ้านขังตีโลมึงเก๋ to be busy with กันนั่นก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ตรงตานก็ได้ problems ไหนปนี้นั่นเนี่ย problem face สุปนี้เด้อะไรๆนั่นดุงมึงมาแค่ตาวคุยก็ได้อีเดนปีก่อนคนนั้นปราบไปที่จานนั้นกระทรวงตรันด้วยเลยนะอันนี้ริ่งขังเลยเท่ตู้ขังเลยเท่ก็ไม่จ้างขนาดไม่ก็นักขังเราคงเลยตานเจริญเท่ problem ใส่กวงบริเทศปันตีเขามีตรง problem ใส่เราคงเลยอันไหนกับเขาอารมณ์หนุ่มไม่ตรงปวดบ่ไม่จะท้อนั่งก็เสียเปลี่ยนตรงมาใครเกิดนักเขา problem บางชนิดเราคงตรงพลานบางเขาปับบำตรงได้ทำไมเขานั่งไอแต่บ่ไม่ทันเปลี่ยนนี่ก็ละตรงลงปนีสาไทยดูตัวกันเท่ verse chapter 1 ก็ได้ verse 12 13ได้นิวมาตะขัดปากของไทยก็ตัวบิชาบอก and unhappy business ไม่ปัตตตัว ESV เขา RSV ก็ไม่เขา version by ไม่ก็ทูsomething burdensome นั่นใช่อาการรองรัดเขาเรากงเลยปวดริดไม่พุ่งเหลวที่ไหนนั่นใช่ก่อน I Solomon I the preacher have been king over Israel in Jerusalem and I applied my heart to seek and search out by wisdom all that is done under heaven it is an unhappy business.It is an unhappy business that God has given to the children of man to be busy with. I have seen everything that is done under the sun, and behold, all is vanity and a striving after the wind. Chapter 1 John, verse 12, 39, 12 to 49 เลยอันนี้ขังตานที่เราไม่หาปุริตที่เราวินิจฉัยนะการลงรายเขา burden but burdensome. ESV ก็หมาย RSV ก็หมายเขา an unhappy business.ไม่ต้อง business นั่งไอไล่ดวงมาต้องนั่งไอให้ไม่ต้องปวดตะพุงน่ะตานมาของที่สิ่งที่ดีรำครับไล่ดวงนู่นมาแค่ struggle ไหนพวกนี้ pain ไหนพวกนี้แกรักวงก็ต้องไม่ใช่ everything futile without God problems แต่อันนี้คนนายพวกนี้แท้ไม่แต่ problems แต่ขังทุกคนไม่ต้องนายที่ไหนแต่น่ะไม่ต้อง problem แต่นั่งไอ face สุดท้ายมันน่ะไม่แต่เปลี่ยนครับของ anxiety ไหนแต่ stress ไหนแต่น่ะก็ดิกตา just a moment 2-3 hoursอาคังนุ่งไงมาแค่ตัวน่าการลำคนนุ่งไงมาแค่กันน่ามาแค่ตัวน่ะนั่งตันสีตังนี่นะท่ามาตันขัดนั่นตวง pleasure that is not a permanent solution that is not a permanent satisfaction ไม่ให้เฮาแท้ก็มันต่อปากก็หมาย verse 1 คือนักตัดสัตว์ฟอก chapter 3 ตัว a time for everything ไม่ต้อง explain สุดรัก a time for everything timing is so important timing ให้ very important ไม่ใช่ขนาด timing ให้ระกง timing ก็จะอันนี้งังเราไม่เกท่าอันนี้ก็เปลี่ยนไม่ขั้นชนะตรงมาแค่เปลี่ยนไม่ผ่านแต่ระกงแต่อันนี้ด้วยนะระกงแต่เจียนตรงมาแค่ระกงอันนี้ของสโลบันไม่ฮะนี่ไว้ลากระดับปนิเทอันเป็นอย่างนั้น a timing is
very important time is important กับเราเขาก็ไม่ถูกไกพวกคริสต์นั้นเขาเรียนเปลี่ยนไม่น้อยแต่ถูกเปลี่ยนมั่งไม่ก็ตัวบุญส่วนแม่นี่พุ่งบัดได้ timing is very important เช่นสัตว์แต่ตัวเปลี่ยนมั่งไม่ก็ตัวบุญอันนี้ของกิโลไม่ต้องตามแต่ that God has given a tax and unhappy business อันนี้ของกิโลไม่ต้องตามแต่ชิวไม่ต้องทำโอเคปวดฤทธิ์ดีเท่ด้วยปวดฤทธิ์อันนี้ก็พุ่งโลเท่ด้วยก็รองรับเขา what gain has the worker from his labor or from his toil นั่งอันนี้เราตามมันไม่ต้องตามให้ตัวบุญต้องแก้ไม่ต้องไหนในโซ่ question ไหน I have seen the business that God has given to the children of man to be busy with. He has made everything beautiful in its time. Also, He has put eternity into man's heart. Yet, so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end. Timing is so important. I have seen the business ระหว่างนี้ของกิโลเมตรมันใส่หน้าที่หาย also he has put everything he has put eternity into man's heart ให้ตัวบุญกับว่าโซ่บิกันเขามันใส่ตัวนี้เขาเรียกเขาหน้าขังสวงกี่รวยขังสวงทิ้งบางต่อบางขังสวง eternity นั่นเองไทยตั้งแต่ไม่ต้องนิ้วทำเราที่นี่สิเขาเรียกนั่นสินี่อะไรกวยขังตัวบุญขังไตที่บิกันเขาก็นิ้วเปลี่ยนไทยเลยนะก็นิ้วเขาเรียกกวยหาดุยไปนั่นไหนเกิดตัวดุยพุ่มไอ้บังหมดนิ้วตัดใจทุกด้วยจังเลยก็นิ้วเสียเปลี่ยนไทยเลยแกมันใส่หน้าตัวให้ตัวหนุ่มมาตัว eternity ทำไมตัวมันใส่ปุ่มไทยสินี่นะนิ้วลงดูไทยได้มาแค่เขาเรียกตัวไทยเนี่ยทันไว้แท้ก็ไม่ใช่ขนาดมันใส่หน้าตัวเราในที่เราไม่เห็น eternity ไทยได้มาแค่ก็ไม่ใช่ขนาดเปลี่ยนไทยไม่ทำไมให้นายนี่ตัวมาแค่ก็แสดงที่เราบอกในสารุเทเราบอกในนั้นก็เข้าเราคือตาเราไม่ก็เข้าเราคือรวยพอตาเราไม่ตรงแต่ไทยตั้งของตัวที่เรามาตัวแกอันนี้ของที่เราไม่ตรงปริแต่พุ่งไทยมาก็จะทอเปลี่ยนไม่ทำไมนายตรงมาแค่ภาษาไทยอันนี้ของปริได้ไม่ได้ไทยด้วยมีแต่เนี่ยไทยเราเข้าใส่ที่มีเขาทำไมให้กระเรียนไม่ตรงแท้ He has made everything beautiful and appropriate in its time He has also planted eternity ไม่ได้แท้เขาตัวบูชาไปก่อนเขา Man cannot find ไม่ผ่านได้ satisfied พังมากใหม่แต่บุญจะเปลี่ยนออกมาขังกุ้มงานไม่รวยแต่กุ้มสุนบัมเน่ใส่กระแสที่เราบอกเลยนะก็ไม่ได้สโลไม่ก็กวยแต่ไทยตั้งทางนี้ที่เรามาแค่ปริแต่พุ่งไทยมาแค่จะทออันนี้เราหวังแต่ในล่าไม่ผ่านทงกูไม่ผ่านอันนี้นิ่งๆมีก็สู้ไปกันเขาเปลี่ยนไทยพุ่งไม่ชุนะบัมปนีไทยก็ไม่ได้ทอว่าฉันกันทันเราเขา what profit แต่บุญแกงตัวนายหนังไม่ได้ทอไก่พวกยิสุแต่เราหน่อยไก่พวกคริสต์ตรง picture แต่เราเซตไซต์ของเราเขา only Jesus satisfies สายเนี่ยตัว Jesus satisfies แต่ปั้นมั่งไม่หัวเขาแต่บุญนายจะนั่งแต่บุญแกงไม่ตรงนายบอก what profit has a man for all his labor I repeat what profit has the worker from that in which he has labor แต่บุญแกงตัวนายนะกวงสลามนุษย์ตรงแท้ what profit has he who labors for the wind ป่วนแต่อะไรนะท่อมงตรงนี้ในสาแท้ New Testament กับ Gospel เขา for what will it profit a man if he gain the whole world and loses his own soul กันดีคนนั่งกระแจกฉันเล่นปฏิกนั่งละเต่าไทยนั่งตั้งกายไม่พังไทยนั่งก็เข้าไม่ปุยตะเกาเต่าไทยนั่งก็เข้าไม่ปูกายนั่งมีเต่าไทยกายสำคัญของเต่าไทยกรีกายไม่เท่าเต่าไทยนั่งกายกระแจกฉันเล่นหรือปฏิกนั่งกายลวงเข้าฉันนายจะน่าไม่กายลงไทยกันดีคนนั่งเปลี่ยนไม่ดีไทยก็ไม่กี่นั่งตรงปันตีนั่งลงนิ่ง sorry นั่งตรงบุมาคันนี้นั่งตรง spirit นั่งตรงรูดุมดามานั่งตุยกรีนายนาตัวบุยขังเกงในโซ่ตรงที่สี่เขาตัวนั้นอันเชิญประคังเทกันดีก็ต้องนิวรับสนุกกันไทยก็มันเส้นนี้ให้ตัวทุกคนมั่งไม่ได้ตัวนั้นกงสลามอนเลยสลามิกตา answer only in Jesus we found that permanent satisfaction permanent solution ก็ไม่ใช่กับ New Testament ปะเราเขากงสลามอนต้องปรีใจมาตะขัดเราแทนแล้วขอตะเกียบหมูเราเรียกว่านิวปีของเราเขา only in Jesus said to him to Thomas ก็สาธิ I am the way I am the truth and I am the life no one comes to the Father except through me John 14:6 ไกพวกยิสุรุสาธินะโทมัสครับไอ้สร้างกันเทยิสุกูสร้างกันจุนก็ไม่ต้องนี่มันใส่ปุ่มเนี่ยขันนั่นเองมันใส่ปุ่มเด่นที่กี่ figure of speech is a metaphor ยิสุตรงเด่นไกพวกคริสต์แต่นี่มิกหรือนี่เข้ามาไงนั่นนี่เข้าไม่ได้ที่นั่นไกพวกคริสต์แต่ไอ้ตัวเข้ามา
นี่ลุงนิงมีกรอกก็แต่เรากงเทนิวสู้ตรงเด literally นี่ลุงที่สู้แต่เขาไม่ก็ชินมาเลยสร้างไทยแต่ฮีโร่มันนี่กูไม่ต้องเทลุมค่ะกงห้ามเดกิทอมีให้นี่ figure of speech จะสร้างตรงไทยสร้างไทยนี่ขังก็นี่รำก็ลุงไม่กันเขานี่ขังสร้างปฏิกนายไทยสร้างปฏิกนายไทยแต่บุยตรงแซงแต่กระป๋านี่นะซุ่มไม่ตรงแซงกระป๋าครับแซงแต่เรานี่ไม่ให้กายไม่ชี้ไม่กายไม่ไปไหนแบบนี้แต่บุยแต่กระป๋าเขาสู้แต่นั่นก็ขัดมันหนึ่งไว้ซุ่มไม่ตรงแซง I am the truth ไม่ตรงแซงแต่ก็ไม่ทุซุ่มไม่นายไปนี่ไทยไม่ตรงแซงแต่ตะกุดบิกันเขาซุ่มไม่นายไปนี่ไทยเขาแต่ตะกุดบิกันเขาลาดไม่สาระไม่ตรงนายตรงมาแค่นั่งตะกุดไม่บัมตะกุดตั้งไม่กันเขานั่งไทยเดินตรงมาแค่นั่งริกไม่นายไปนี่ไทยเดี๋ยว destination I have ปันตีริกไม่ไทยปันตีเทนั่นสาระที่นี่สิไม่ตะเกียวไก่พวกคริสต์นะทอมัสสลับไม่ได้ใช่นี่ตรงทีมไทยแลนด์ไม่เห็นนิสัยไทยไม่เราสอนกลุ่มกันแต่เขาไม่กันเขา no one whatsoever and absolutely no one ใช่ so not some people in some situation at some other times กันขัดเขา situation ขัดเขากระจาก็ไม่ได้ทำ okay nothing absolutely nothing no one absolutely but only in Jesus แซงตะโกซุ่มไม่แซงตะโกไม่ต้องแซงตะโกบิกันเขานั่ง confused นั่นเดือดร้อน okayเขาตะกุดบิกันกับสันเจวันตัวเงาตะกุดบิกันเขาตะเผาเราคนนี้ฤดูสไลตะเผาเราคนนี้เขาตะกุดไม่กุมกันฟิวไหนได้มั้งนางตะกุดบิกันเขาริกไม่ให้นางอาริวคนนี้ไทยนางไม่ต้องแจ้งได้สเล็กสุราเราคนนี้ตุตัดเบเดบนนุ่งไทยริกไม่พานตะไทยไม่พังคนนี้ไทย This is a text that inspires mission. This is a text that motivates evangelism. This is a text that builds churches. This is a text that drives us to worship and thanks.If we know Jesus ไม่ต้อง text เราไม่ต้องใครไม่ใช่นะ do not complain สุดเลยโทษไว้ why there is only one way why there is only one Jesus ไม่ต้อง complain สุดเลยโทษไม่ตัดนิ้วของมันอันนี้เถอะอันนี้เขามาใกล้ๆลุ่มนะบ้าไม่หายอันนี้กันบินสมัยเราของผมมาเลยอันนี้ของลำรวยเราต้องไทยผมจะโทษ verse สัตว์ของ6:35 John 6:35 Jesus said to them.to the disciples and to เขาลุมลัดกิ้งก็มีก็กล้วยก็ตะกับคริสต์ภาษาไทย I am the bread of life whoever comes to me shall not hunger and whoever believes in me shall never thirst อันนี้ Sunday ขัดเขาบูขัดเขาอันนี้มันเนี่ยติดตัวเว้ยกับพวกคริสต์อันนี้มีกระหอบมั้งไงก็ไม่เก่งมันเนี่ยติดตัวไม่หายกับพวกคริสต์ตรงปุ่มเทโปรสก็เราก็ไม่ต้องกระจายเทแต่ไม่แต่ represent นะนี่ตัวตรงไทยให้ตัวกุมน่าใส่ให้ this is also a figure of speech a metaphor means something that we were likened to one object or a phrase and apply to that story กับพวกคริสต์ให้กระสังตัวเตียนเรามั้งไงกระสังตัวก็ไม่ราคาด้วยเรามั้งไงกระปุ่มตัวซาตรงไทยกวางทอง will never thirst because ก็ให้ริงไม่ตรงด้วยคนที่ที่ได้ก็ไม่สมัยนั้นปุยก็ต้องไม่สริมกันไม่สากันไหนเขาจังไม่ก็กวยตัวตรีตัวตรงมาแค่เขากวางทอง literally how can we come and drink Jesus กระปุ่มตัวก็นี่ขวบปนกุมตูรินัสให้เท่ก็เขาบ้าไม่แต่นัสซาตรงไทยแต่ไม่เห็นก็มีการเขาริงไม่เตียนกงตู้ไม่กวยดาบตัวละใครริงไม่ตัวกังโจไม่ก็กวยใจตรีตัวละใครแต่ไม่เห็นซาลาไทยกุมเดือดทอใส่นี่เลยกันมีกันเขาใส่ตรงปารี only Jesus แต่ไม่เห็นกงสโลโมนมีก็ตัวเองดาว connect สุดแล้วเขากลายเป็นคริสต์ให้แซงไทยซุ่มไม่ไทยปันตีไทยก็ไม่ให้ริงไม่เตียนไทยก็ไม่ให้ริงไม่ตุยไทยไม่แต่กงจังนี่ไม่ก็กวยเขาไทยนั่นตรงมาใครติ้งสังจังปันตีพังปันตีไทยนิ้วไทยตังนั่นไทยใส่นิ้ว repeat สุดตรงไงกุมเดือดทอ question and application ของเจ้าเขาซับล้ำเลิศเขา retrospect ไม่จัดAre you investing your time and energy in temporary thing or at the eternal satisfaction found in Christ? กงสโลโมนนะสากไม่ต่างกงสโลโมนตัว temporary things สุดแบบพังงำเท่านั้นกระแสเชลันกระแสคิงเขียวใกล้ๆสัมกายมันกันดีคนลงกายเลี้ยงไม่ปูกันดีคนจริงๆเลี้ยงไม่ปูสุกันนี่นะให้ตัวกุมนะนางอันนี้อยู่นี้กันดีขังนะกันดีเขาลงพังนะนางตวงกักันนางตวงenergy แต่ไม่ควรแต่นางลงเรานะสมมติสองกายบอกคริสต์เขานางบัมมาแก่ทันนาง successful สุขอนุเดะเกิดไม่ได้สัมปนิตตรงไหนนี่ retrospective แต่ก็ไม่ต้อง pass ปัญจีครับ Are you investing your time your money your contribution for the temporary thing that gives you temporary satisfaction or เลี้ยวหายชนี้กับการกวนหายชนี้นางขังเรล่าหายชนี้กายบอกเขาเราก็พังใหม่กายบอกคริสต์ก็พังไม่ตรงขังแต่นาง investmentไม่ question ใส่เราหน้ากายตะโคตะเกลียดไม่ต้องไทยกันได้ไหมครับ
let's trust in God's plan and timing very important ครับ the timing is important everything has a time ตัวเราบอกไปสรุปยังไง everything has a time let's trust God's plan and His timing timing ของเราสะบวนบ่อยๆก็สะบวนบ่อยใส่นิ้วตุนาสะบวนแท้ God สะบวนแท้ let's put a plan trust in God and in His timing กวางโซโลมอนทูก็ไม่ลงง่ายชุนี้กำโซโลนาตุนี้กำโซโลนาก็น่าไฟส์ไหนตัวเนี่ยKing of wine 300 that means it comes 1,000 wives อันนี้นี่ก็ชุนุดิแกเราบอกเขาโกะเราไม่ไหนแต่เนี่ยลงทะลวยดิแกเนี่ยก็ขัดมันหน่อย no God's timing ก็ได้อันนี้เราไม่แก้ทันนั่งมาแต่ขนาดโรงเรียนราบิกันเขากับแปะกระดูกชิ้นนี้มาแต่ขนาด relationship issue ในกันเขาไอ้กันหน้ามาแค่ไอ้จนท่านไม่ปันดีลุงมาแค่น่าสุจินสุดานั่งพ่วงไม่รู้นะกังขัดแต่ที่พ่วงแบบนี้ไม่ก็ได้สุริโยเราบอกตรง timing ของเราบิกันเขานั่งphysical pleasure คนนี้นั่งเปลี่ยนนั่งหลงเต่าคนนี้เด้เราบอกตรง timing ก็ต้องนั่งคนมาแก้ท่าไอ้คนมาแก้ท่าอันนี้ของไงล่าไม่ satisfaction ไหนตรงไง True satisfaction comes not from pursuing temporary things but from abundant life that Jesus provides มีก็แต่อันนี้เราขอตัวตรงแท้ก็มันสารเอาไทย Ecclesiastes chapter 11 1-9 ก็ได้สะบวนไว้นั่งนิ้วสุดนี้นี่ไม่สุดตัวYou can enjoy your life to the extent, but remember, at the end of the day, God will bring you everything into judgment. Rejoice, O young man, in your youth, and let your heart cheer in the days of your youth. Walk in the ways of your heart and the sight of your eyes, but know that for all these things will bring you into judgment. มันตัวอันนี้ enjoy ส่วนไม่แต่ตัวบุญเทียบ enjoy ส่วนเราในกระห้าไม่ต้อง enjoyment ไหนก็มองมีตัว enjoyment ไหนมีก็แต่อันนี้งังเราเข้าตัวนั้นก็ได้ชนะใส่สบวนก่อนครับไม่กว่านักขังนิดเดียวมีอันนี้ของปลายเราเข้าก็มาแค่แต่ท่านั่ง only Jesus satisfaction กับพระคริสต์ก็นั่งพูดต้องมาบ่มหนุนเลยตัดบ่มหนุนเลยปวนก็มันสำนึกบ่มหนุนไว้รวยเราเข้า feed on Jesus and you will never go hunger you will never hunger you will always be fully and eternally satisfied only Jesus satisfiesตัวnew connection สุดยอดมากอันนี้ตัววิเคราะห์เราก็ต้อง the end of Ecclesiastes give us the definitive solution ใช่ Ecclesiastes ต้องบุกให้โดยการบิกันเขาบอกโซโลมอนตัววิชาบอก fear God and keep His commandment for this is the whole duty of man to fear God means to have relationship with the one who holds all things in His perfect time คลาสอะไรก็unhappy business ทำไมแต่อันนี้ก็ปวดที่เราไทยมีแต่พุงไทยนะพุงว่าไม่กวยท้อหนุ่งง่ายไม่กันคนนี้เรนร่าไม่กันคนนี้เราก็เขาบัมปริเทไม่แต่พุงไทยมันก็จะท้ออันนี้นิ่งๆมีเขาสุนัข temporarily satisfaction ครับ temporarily solution ก็อันนี้ตัดปุ่นใหญ่ก็ไม่ใช่กันนะ true satisfaction our contentment is not in our accomplishment but in receiving life and its joy as a gift from God the pleasure is not in the chase but in the giver Only Jesus satisfies ทำไมก็ตะบุยจะ satisfy สุขของเรานักวันตัวจะง่ายแบบนี้ sexual pleasure ครั้งนี้กระแสเสด็จง่ายไหมครั้งนี้ให้กุยแต่นี้จะเอาหนูไทยทุกเรื่องมันต้องอันนี้ปันตีนั่นตรงลงกับตรงลงโอเดตแต่พุงไทยอันนี้เขาคลาสากไม่ได้ verse 11ก็สากไม่ได้อันนี้เขา eternity heart อันนี้ที่เราไทยอันนี้เขาเลยดูตัวหนุ่มมาใครนั่งพุ่งไปตาดีเทไอพุ่งไปตาดีเทลงสีนี้ลงไก่นี้ปังในหิงติงนี้อันนี้ของที่เราไม่ต้องปุริตแต่นี่พุ่งไปตาดีเทก็เขาสมิธสุดกันก็ท้อไม่แต่งั้มคนนี้เราไม่ปุ่มตันที่เราคนนี้เทบายไม่ก็รับคัดเช่นมาใคร only Jesus พระสักคำนั้น Jesus said I'm the bread of life ก็มันตูนี้นั่นสุดในกระตับอันนี้ลงหิงไม่ก็รับก็ไม่เราก็ง่ายแต่ไม่ accept สุดไม่อันนี้ลงหิงไม่ก็รับไม่เราก็ง่ายเท่แต่ก็คนลุ่มเล่าไม่ก็เลยปิ้วไม่ไม่แต่ตาเนี่ยแต่ท้อ we are eating literally explanation ครับริกไม่เทียนก็นิวดูบัมไทยริกไม่ดูก็นิวจังบัมไทยให้เด็ดๆนะคำนั้นลอยเราเขาใส่ยุดเดย์ตรงที่ไม่ง่ายไหมครับไม่กว่านักขังนักนิวตรง message เลยนักนิวรู้กันส่วนมาเลยนักนิว Bible ปาดไม่กว่าเลยนะวันนั้นไม่เนี่ยเทียมเท่าไม่ปุ้ยไม่กว่านักขังนี้นักนิวตรงง่ายไม่เลี้ยนเราไทยคริสต์ต่างกายเบาไทยแต่ตัดไม่ตรงแสงนวลก็ไม่กว่านักขังเลี้ยนเราไทยนักนิวไม่กว่านักคนนี้เสียงมันไม่สุดดีท้อนิวกินกันไม่กว่านี้ส่วนมาตรงไม่ตรงที่มีสุดให้แต่ไม่ให้สลาวนี้ไม่ตรงไทย only Jesus satisfies